นโซเชียลแชร์ข่าวที่ไต้หวันมีชายชราท้องผูกไม่ขับถ่ายอุจจาระนาน1 สัปดาห์ทำให้ลำไส้ใหญ่เน่าถึงกับต้องผ่าตัดลำไส้บางส่วนทิ้งชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและควรรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทไปสอบถามกับศัลยแพทย์โรคลำไส้ใหญ่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ครับท้องผูกไม่ขับถ่ายหลายวันทำให้ลำไส้เน่าได้จริงไหมครับเป็นไปได้ครับแต่มีโอกาสน้อยมากครับจากที่เขาแชร์กันในตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าข้อมูลมันจะยังดูไม่ค่อยครบถ้วนแต่ก็พอให้เข้าใจได้ว่าน่าจะเป็น fecal impaction ทางการแพทย์นะครับหรือภาวะอุจจาระแข็งจนอุดตันลำไส้ครับภาวะแบบนี้เกิดจากอะไรครับภาวะ fecal impaction ภาวะนี้เนี่ยมันจะเกิดจากการที่เรามีท้องผูกเป็นระยะเวลานานนะครับอุจจาระสะสมเยอะจนสุดท้ายเนี่ยลำไส้ใหญ่เราเนี่ยก็จะดูดน้ำดูดเกลือแร่จากอุจจาระเหล่านี้ทำให้อุจจาระเหล่านี้เนี่ยแข็งขึ้นเรื่อยๆจนมันไปกดตัวลำไส้ใหญ่ทำให้มีการอักเสบขาดเลือดและเป็นแผลจนอาจทะลุตามมาได้ครับจนทำให้ต้องมีการผ่าตัดฉุกเฉินดังในผู้ป่วยรายนี้ครับอะไรเป็นสาเหตุบ้างครับส่วนใหญ่เนี่ยผู้ป่วยที่เป็นลักษณะนี้จะเป็นผู้ป่วยที่อายุมากๆนอนติดเตียงมีโรคประจำตัวหลายๆอย่างการที่ร่างกายไม่ขยับเนี่ยก็จะทำให้ลำไส้ใหญ่เราเนี่ยไม่ค่อยบีบตัวด้วยแล้วคนทั่วไปจะท้องผูกหรือว่าไม่ขับถ่ายนานหลายวันแบบในข่าวได้หรือเปล่าครับมีครับโดยส่วนใหญ่การที่ท้องผูกมันก็มี2แบบมีอะไรมาอุดตันถ้าไม่มีอะไรมาอุดตันก็คือการที่ลำไส้เนี่ยเราบีบตัวน้อยกว่าปกตินั่นเองฮะแล้วอะไรบ้างครับที่จะทำให้ลำไส้อุดตันจากทั้งตัวที่อุจจาระแข็งอุดตันเองก็มีครับแต่ว่าสิ่งที่พบได้บ่อยมากกว่าคือโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่อุดตันการที่ผู้ป่วยเนี่ยมีท้องผูกมานานๆและถ่ายลำบากเนี่ยโรคที่พบได้บ่อยมากกว่าก็คือโรคมะเร็งลำไส้ใหญ่และมีภาวะทางเดินอาหารอุดตันร่วมด้วยครับคนไข้ก็จะมีการถ่ายลำบากแล้วก็มีท้องผูกแล้วก็สุดท้ายถ้าการอุดตันเนี่ยเป็นมากๆก็จะทำให้ลำไส้แตกและต้องมาผ่าตัดฉุกเฉินได้เช่นกันครับสำหรับใครที่ท้องผูกนานผิดปกติคุณหมอมีคำแนะนำดังนี้ครับอันดับแรกเลยควรจะต้องดูตัวเองว่าท้องผูกเนี่ยมีถ่ายลำบากมากถ่ายเป็นเม็ดกระสุนหรือว่าถ่ายปนเลือดหรือไม่ถ้ามีต่างๆเหล่านี้เนี่ยพวกนี้มักจะเป็นอาการนำของมะเร็งลำไส้ใหญ่โดยทั่วๆไปเนี่ยถ้าไม่ถ่ายเกิน3 วันเนี่ยก็ควรจะต้องมีการพิจารณาแล้วว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่าในลำไส้ของเราก็มาพบแพทย์แล้วกันครับถ้าคุณหมอเนี่ยตรวจด้วยการส่องกล้องลำไส้ใหญ่แล้วไม่ได้เป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ก็จะให้มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการรับประทานอาหารก็มีตั้งแต่กินอาหารที่มีกากใยมากๆเช่นพวกผักผลไม้กินน้ำอย่างน้อยวันละ2 ลิตรออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอถ้าการขับถ่ายยังไม่ดีขึ้นแพทย์ก็จะพิจารณาให้ยาระบายครับแต่สรุปแล้วเรื่องท้องผูกไม่ขับถ่ายหลายวันทำให้ลำไส้เน่านี่เป็นยังไงครับเป็นได้ครับแต่โอกาสน้อยมากครับสุขภาพการขับถ่ายจะเป็นอย่างไรก็ขึ้นอยู่กับสุขนิสัยการรับประทานอาหารด้วยนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ก่อนจะแชร์อะไรอย่าลืมเช็คให้ชัวร์ก่อนนะคะสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์